ฉันจะยอมทิ้งทุกอย่างแล้วก็มาแต่งงานแกแกจะแต่งงานกับฉันแกรักฉันหรือเปล่าก็รักดิรักแบบเพื่อนไงแล้วเราก็อยู่ด้วยกันแบบเพื่อนก็ได้นี่มันก็ค่าเท่ากันอยู่ดีอ่ะก็แต่งกับแกหรือแต่งกับคุณคีสุดท้ายมันก็เป็นการแต่งงานที่ไม่ได้รักอยู่ดีไม่เท่ากันดีกว่าฉันเป็นพ่อของโมจินะแต่คุณคีน่าจะดูแลโมจิได้ดีกว่าแกกดฉันตัดสินใจแล้วแกก็รู้ถ้าฉันตัดสินใจแล้วฉันไม่เปลี่ยนใจถ้าแกเห็นแกอนาคตของลูกอนาคตของแกแกก็ทำตามที่พี่ชายแกแนะนำเถอะถ้าแกยืนยันที่จะแต่งงานกับพี่คีอ่ะฉันก็จะเคารพการตัดสินใจของแกฉันก็จะช่วยแกจัดงานในงานด้วยครอบครัวเดียวกันแล้วนะต่อไปนี้คิดซะว่าป้าเป็นแม่ของหนูเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้แล้วนะคิดว่าชาลีจะได้ใส่ชุดเจ้าสาวนี่คงไม่ได้ดีใจว่าได้แต่งงานผมจริงคุณนั่นแหละเป็นมาตกหลุมรักฉันจริงๆก็แล้วกันดีค่ะขอบคุณพี่มากนะเคยทำอะไรเพื่อผมทุกอย่างฉันก็ขอโทษแกนะที่เคยทำอะไรให้แกเดือดร้อนอ่ะแล้วก็ขอบคุณมากจริงแต่ถ้าพี่เนี่ยยังเมียผมเสียใจเมื่อไหร่นะผมจะเอาเมียของผมคืนนะไม่ต้องห่วงฉันจะดูแลเมียลูกของแก